เราได้ยินคำว่าความยากจนในบ้านเรามานานมากแล้วใช่ไหมครับแต่สถานการณ์ล่าสุดจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่พอดีว่ามีรายงานฉบับใหม่ล่าสุดเลยจากสภาพัฒนาหรือสสชออกมาแล้วภาพที่เห็นเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยล่ะครับคือมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเฉยๆนะแต่มันกำลังสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่อย่างรากลึกอยู่ในสังคมเราเลยคำถามใหญ่เลยก็คือแล้วตกลงสถานการณ์ความยากจนในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงภาพจริงๆมันเป็นแบบไหนกันแน่เอาล่ะครับเรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยและนี่คือคำตอบแรกที่บอกเลยว่าน่าตกใจมากครับตัวเลขล่าสุดคือ 3.43 ล้านคน ใช่ครับ 3.43 ล้านคนที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้เส้นความยากจนลองนึกภาพตามนะครับนี่มันเกือบจะเท่ากับประชากรครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะเป็นตัวเลขที่บอกเราชัดๆเลยว่ามีคนกลุ่มใหญ่มากๆเลยที่กำลังดิ้นรนสู้กับค่าใช้จ่ายพื้นฐานในชีวิตทุกวันแต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าตัวเลขกลมๆก็คือแนวโน้มของมันนี่แหละครับเพราะว่าสัดส่วนคนจนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าแล้วเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนด้วยนี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะว่ามันไม่ได้กำลังจะดีขึ้นแต่ตรงกันข้ามมันกำลังหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้คำว่าอยู่ใต้เส้นความยากจนที่เราพูดกันเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่คืออย่างนี้ครับสภาพัฒนาเขาได้ปรับตัวเลขใหม่เส้นความยากจนตอนนี้อยู่ที่ 3,078 บาทต่อคนต่อเดือนหมายความว่าถ้าใครมีรายจ่ายสำหรับใช้ชีวิตเนี่ยไม่ถึงเดือนละ 3,000 กว่าบาทก็จะถูกนับว่าเป็นคนจนทันทีโหนี่คือเกณฑ์ที่เรียกว่าขั้นต่ำสุดๆของการใช้ชีวิตเลยนะทีนี้พอเรารู้ภาพรวมแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วความยากจนเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหนมากที่สุดในประเทศรายงานเขาจัดอันดับ10จังหวัดที่มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุดเอาไว้ด้วยเราไปดูกันเลยครับจังหวัดที่สถานการณ์น่าเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือแม่ฮ่องสอนครับมีสัดส่วนคนจนสูงถึง 25.69%โอ้โหนั่นหมายความว่าประชากรเกือบ1ใน4ของทั้งจังหวัดเลยนะเป็นคนจนตามมาติดๆก็คือยะลาแล้วก็ปัตตานีซึ่งเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นจังหวัดในพื้นที่ชายแดนแต่ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดและสำคัญที่สุดในข้อมูลชุดนี้คือเรื่องนี้เลยครับสำหรับแม่ฮ่องสอนกับปัตตานีเนี่ยนี่มันไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งจะเกิดขึ้นปี2ปีนะแต่มันคือสภาวะจนเรื้อรังที่สู้กันมาต่อเนื่องยาวนานกว่า15ปีแล้วฟังไม่ผิดครับ15ปีซึ่งมันชี้ให้เห็นเลยว่านี่คือปัญหาที่ฝังรากลึกมากๆแล้วก็แก้ยากมากๆด้วยและการที่ปัญหามันเรื้อรังยาวนานขนาดนี้มันก็ชี้ให้เราเห็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับว่าความยากจนในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคร้ายของคนใดคนหนึ่งแต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศเราโดยตรงเลยครับพอเราซูมเอาท์ออกมาดูภาพใหญ่ระดับภูมิภาคเราจะเห็นการกระจุกตัวที่ชัดเจนมากๆเลยครับโดยเฉพาะในภาคใต้ที่มีสัดส่วนคนจนสูงที่สุดตามมาด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือในขณะที่ภาคอื่นๆเนี่ยสัดส่วนจะน้อยกว่ากันเยอะเลยแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะคำตอบมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับก็คือการกระจุกตัวของความเจริญทางเศรษฐกิจนั่นเองคือต้องยอมรับว่ารายได้โอกาสการลงทุนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยมันไปกองรวมกันอยู่ที่กรุงเทพกับภาคกลางโดยเฉพาะในโซน EEC ที่เป็นฐานอุตสาหกรรมและบริการสมัยใหม่ผลก็คือพื้นที่อื่นๆของประเทศก็เหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังโอเคในเมื่อปัญหามันเป็นเชิงโครงสร้างขนาดนี้แล้วนโยบายแก้จนที่รัฐทำกันมาล่ะเป็นยังไงเรื่องนี้ก็น่าสนใจครับเพราะในรายงานของสภาพัฒน์เนี่ยเขาก็ประเมินไว้เหมือนกันว่ามาตรการของรัฐที่ผ่านมาเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะแล้วก็ยังแก้ปัญหาได้ไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ข้อจำกัดหลักๆเลยนะเขาสรุปมาให้4ด้านครับ 1. คือนโยบายที่ออกมาเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยตอบโจทย์ครัวเรือนที่มีภาระหนักๆเช่นบ้านที่มีแต่ผู้สูงอายุหรือมีเด็กเยอะๆ 2. คือการใช้นโยบายแบบเดียวกันหมดเลยเหมาโหลไปเลยโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าแต่ละพื้นที่มันมีความแตกต่างกันยังไง 3. คือขาดการประเมินผลแบบจริงจังทำไปแล้วเวิร์กไม่ค่อยมีใครรู้และสุดท้ายการช่วยเหลือเกษตรกรก็มักจะเป็นแค่การช่วยแบบระยะสั้นๆบรรเทาไปทีไม่ได้สร้างความมั่นคงในระยะยาวไว้เขาเลยเอาล่ะพอเรารู้ทั้งปัญหารู้ทั้งข้อจำกัดแล้วทางออกมันคืออะไรล่ะดีที่ว่าสภาพัฒน์เขาไม่ได้ชี้แค่ปัญหาอย่างเดียวนะครับแต่ยังเสนอแนวทางด้วยว่าเราต้องกลับไปแก้ที่รากฐานของมันหัวใจสำคัญของข้อเสนอจากสสช.เนี่ยมันอยู่ในประโยคนี้เลยครับนั่นก็คือต้องเลิกใช้นโยบายแบบเสื้อโหลคือแบบที่ใช้เงินกันทั้งประเทศแล้วหันมาออกแบบนโยบายที่มันฟิตพอดีกับแต่ละพื้นที่จริงๆและที่สำคัญที่สุดเลยนะต้องเปลี่ยนโฟกัสจากการช่วยเหลือแบบเฉพาะหน้า
ไปสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มันยั่งยืนให้กับผู้คนจริง ดังนั้นคำถามใหญ่ที่การวิเคราะห์ครั้งนี้ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราคิดต่อก็คือ แล้วนโยบายที่ว่าเนี่ยหน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ นโยบายแบบไหนกันที่จะสามารถทะลวงปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกขนาดนี้ได้ และที่สำคัญที่สุดจะทำยังไงให้การแก้ปัญหาความยากจนของไทยมันยั่งยืนจริงๆนี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่สังคมเราต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไป